กินจนจุกแบบร่างกายจุกอิ่มเหมือนตัวจะแตกแต่ก็กินไม่หยุดอ่ะจนมันมีจุดหนึ่งที่เราว่าเฮ้ยไม่ไหวแล้วกินแล้วแบบเรารู้สึกผิดกับตัวเองมากแบบกินเสร็จเรานั่งร้องไห้คนเดียวอ่ะสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะอีควายสวัสดีค่ะก็ชื่อส้มโอนะวันนี้เราก็จะมาแชร์ประสบการณ์ของการเป็น eating disorder นะคะถามว่า eating disorder เนี่ยคืออะไรคือถ้าแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยแปลได้ประมาณว่าเป็นโรคพฤติกรรมการกินที่มันผิดปกตินะที่เราตั้งใจทำคลิปวันนี้นะคะคือเราอยากจะมาแชร์ประสบการณ์เนาะของการเป็น eating disorder เรารู้สึกว่าเรื่องของ eating disorder ในไทยเนี่ยยังเหมือนแบบ raise awareness ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้วเราจะออกมาแชร์ประสบการณ์ของเราละกันเพื่อจะเป็นประโยชน์ให้กับใครได้ไม่มากก็น้อยนะคะโอเคแต่ว่าเราขอ disclaimer ตรงนี้ก่อนเลยนะว่าเราไม่ใช่หมอนะคะไม่ใช่นักบำบัดไม่ใช่นักจิตวิทยาไม่ใช่นักโภชนาการนะคะที่เรามาพูดในคลิปนี้นะคะก็คือจะbased on ประสบการณ์ของเราแล้วก็ความรู้ที่เรามีล้วนๆเลยนะคะโอเคก็ไปกันเลยถามว่ามันเกิดได้ยังไงมันสามารถโดยหลักๆเลยนะมันสามารถเกิดได้จากการที่เราไดเอทมาแล้วเรามีค่านิยมการไดเอทในที่นี้เราขอเรียกว่า diet mentality เนาะ diet mentality เนี่ยมันคือเหมือนแบบว่าเป็นความคิดเขาเรียกว่ายังไงอะเหมือนเป็นค่านิยมของการไดเอทอะคืออย่างเช่นเราจะเคยได้ยินมาใช่ไหมว่าแบบห้ามกินดึกเดี๋ยวอ้วนห้ามอะไรดีอะอยากกินไม่กินข้าวขาวเดี๋ยวอ้วนมีอะไรอีกอะมันเยอะลิสต์มันแบบมันเยอะมากเลยอะที่แบบเราจะเจอในชีวิตประจำวันที่บอกว่าทำนี้เดี๋ยวอ้วนนะอย่างนี้เดี๋ยวอ้วนนะคือเหมือนกลายเป็นว่าเราแบบการกินเหมือนแบบมาเชื่อมโยงกับคำว่าอ้วนอย่างเดียวนึกออกมาโดยที่เราไม่ได้สนใจถึงปัจจัยอื่นทางด้านสุขภาพเลยคิดอย่างเดียวว่าแบบมันจะอ้วนนะอะไรประมาณนี้เนาะการที่เราไดเอทเนี่ยแน่นอนว่ามันส่งผลเสียทำให้เราเหมือนแบบว่ามีพฤติกรรมการกินที่ปกติอะคือยังไงอย่างเช่นแบบคือเหมือนเราจะทำทุกวิถีทางเพื่อที่ให้เราได้หุ่นที่เราต้องการถูกปะคือย้ำไว้ตรงนี้เลยว่าทำไงก็ได้เพื่อได้แค่หุ่นที่เราต้องการแล้วคือเหมือนเราจะแบบอาจต้องปรับอาหารหรือว่านอกจากเราจะปรับอาหารคุมตามไดเอทถูกปะเราบางคนอาจจะมีความคิดประมาณว่าโอ๊ยวันนี้กินมาเยอะมากเลยอะรู้สึกแบบไม่ได้แล้วกินมาเยอะเกินตามมิลแพลนที่เหมือนแพลนไว้นะก็จะแบบว่าไปออกกำลังกายให้หนักมากๆเพื่อที่รู้สึกว่าฉันต้องเบิร์นมันออกไปหรือว่าบางคนก็อาจจะแบบว่าใช้วิธีโดยการที่กินมาแล้วล้วงคอหรือว่าบางคนที่อาจจะใช้วิธีโดยการใช้ยาถ่ายแทนเพื่อให้ตัวเองรู้สึกว่าได้ถ่ายออกไปแล้วตัวเองก็จะผอมเนาะซึ่งบอกเลยว่าแน่นอนว่ามันอันตรายนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมว่าการไดเอทอะคือมันทำให้เราเหมือนแบบว่ามีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีต่อร่างกายตัวเองแล้วก็ทั้งอาหารด้วยตอนที่เราเป็น eating disorder เนี่ยเรามีความสัมพันธ์ที่แย่มากๆกับอาหารอะเราแบบต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยถึงกว่าจะแบบว่าปรับความสัมพันธ์ของเรากับอาหารให้ดีขึ้นโดยที่ eating disorder เนี่ยมีอะไรบ้างก็วันนี้เราก็จะยกมา4อย่างหลักๆนะคะก็คืออย่างแรกก็คือ anorexia หรือที่ภาษาไทยหลายคนน่าจะรู้จักกันดีเนาะก็คือโรคคลั่งผอมอย่างที่2ก็คือ bulimia อันนี้อาการเท่าที่เราทราบนะคะเท่าที่เราไปอ่านมาก็คือมันจะเป็นประมาณว่าเหมือนเรา binge ก็คือเหมือนกินเยอะๆกินไม่อยู่อย่างนี้พอกินเยอะๆแล้วรู้สึกผิดแล้วเราก็จะพยายามไปล้วงคอหรือว่าใช้พวกยาถ่ายเพื่อให้แบบว่าเราขับถ่ายออกมาแล้วเราก็จะรู้สึกผอมอะไรอย่างนี้เนาะอย่างที่3ก็คือ binge eating disorder หรือ binge eating มันคือการที่เหมือนแบบเรากินไม่หยุดกินไม่หยุดโดยที่แบบไม่สามารถควบคุมได้นะทุกคนแล้วก็อย่างต่อไปนะคะก็คือ orthorexia เนี่ยมันคือการที่เหมือนแบบว่าเรากินคลีนแล้วจนมันท็อกซิกแล้วก็เลยทำให้เป็นเหมือนแบบมีพฤติกรรมการกินที่ปกติเนาะก็กลายมาเป็น eating disorder โอเคก็ประมาณนี้คร่าวๆโอเคแต่ถามว่าทำไมวันนี้เราต้องออกมาพูดเรื่องนี้คือเราจะบอกว่า eating disorder เนี่ยมันอันตรายกว่าที่ทุกคนคิดนะคือเราอาจจะ
ฟังจากอาการเนี่ยเราจะคิดว่ามันอาจจะเป็นเหมือนโรคผิดปกติทางร่างกายเฉยๆใช่ไหมว่าแบบอาการกินเนี่ยมันผิดปกติแต่จริงๆแล้วแบบมันอันตรายมากกว่านั้นนะ eating disorder เนี่ยเป็นหนึ่งใน mental illness อิงจากสถิติของ ANAD นะคะเขาบอกว่า eating disorder เนี่ยเป็นหนึ่งใน mental illness ที่อันตรายที่สุดโดยเป็นรองแค่การใช้ยากลุ่ม opioid เกินขนาดเท่านั้นเองนอกจากนี้เขายังบอกอีกว่าประชากรโลกอย่างน้อย 9% เนี่ยเป็น eating disorder โดยในทุกๆ 52 นาทีเนี่ยจะมี 1 คนที่ตายโดยตรงจาก eating disorder นะคะนอกจากนี้ที่สำคัญมากๆเนี่ยไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่เพศอะไรและมีหุ่นรูปร่างแบบไหนเนี่ยทุกคนสามารถเป็น eating disorder ได้หมดนะคะถามว่าเฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอใช่มันขนาดนั้นแหละเพราะว่าแน่นอนว่า eating disorder เนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องการกินของเราเนาะคือเราเนี่ยกินผิดปกติแน่นอนว่าต้องส่งผลเสียกับร่างกายอยู่แล้วก็อีกอย่างคือมันเป็น mental illness เราค่อนข้างเหมือนแบบคือพูดไงดีอะ mental illness คือมันจะเป็นการที่เหมือนเราไม่สามารถที่จะคิดอะไรได้เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วอะเนาะเหมือนมันจะติดในวังวนของแบบ mental illness อะพูดไงดีนั่นแหละก็เป็นว่ามันอันตรายทั้งสองทางเลยนะกับทั้งสภาพจิตใจของเราแล้วก็กับสภาพร่างกายของเราด้วยเนาะโอเคแล้วก็จะมาเล่าว่าเราเป็นได้ยังไงนะคะโดยที่เราเป็นเนี่ยเราเป็น binge eating disorder แล้วก็น่าจะเป็น orthorexia ด้วยเนาะคือเราเนี่ยมีความคิดที่อยากจะเหมือนแบบลดความอ้วนหรือว่าลดแบบไขมันลดพุงอะไรอย่างเงี้ยมาหลายปีแล้วก็แบบทำบ้างไม่ทำบ้าง on and off ออกกำลังกายอะไรเงี้ยประมาณนี้มาแบบหลาย2-3 ปีแล้วพอที่มันมาสุดโต่งมากๆเนี่ยก็คือปีที่แล้วปี 2020 เนาะก็คือตอนนั้นเป็นช่วงควอรันทีนรอบแรกคือเราเพิ่งปิดเทอมมันก็เลยมีเวลาว่างมากขึ้นคือเหมือนตอนนั้นเราก็พยายามศึกษาแบบพยายามแบบไดเอทมากแล้วเราแบบค่อนข้างเข้มงวดกับตัวเองมากๆแล้วเราก็ออกกำลังกายหนักมากๆเหมือนแบบณจุดนั้นอะเราทำทุกอย่างเพื่อที่ให้เราได้แบบว่าหุ่นที่เราต้องการอะแล้วก็เหมือนแบบโหเราแบบไปสุดโต่งมากอะคืออาหารแล้วตอนนั้นเราจะมีความคิดเป็นขาวดำแยกอาหารว่าเป็นดีไม่ดีเราก็จะพยายามกินแต่อันที่มันบอกว่าดีนึกออกว่ากินอันที่มันไม่ดีนะห้ามกินต้องตัดออกเลยอันไหนที่เขาว่าดีก็คือดีอะไรแบบเนี้ยมันจะเป็นความคิดแบบขั้วลบขาวดำแบบนั้นเลยอะแล้วคือเหมือนตอนนั้นเราก็เท่าที่จำได้นะคือเราแบบไม่กินนมวัวก็พยายามไปกินนมพืชหรือว่าก็จะตัดน้ำตาลออกไปเลยหรือว่าพยายามกินคาร์บน้อยๆไม่กินข้าวขาวอะไรอย่างเงี้ยมันจำไม่ค่อยได้แล้วว่าแต่มันเยอะมากเลยอะนั่นแหละแล้วพอเราออกกำลังกายหนักมากแล้วก็มี diet mentality ที่มันฝังลึกมาแบบมากๆจนมันมีจุดหนึ่งเราเริ่มสังเกตตัวเองตอนที่เหมือนแบบเวลาเราแบบว่าไปมีแบบไปข้างนอกกับเพื่อนกินมื้อพิเศษแล้วก็แน่นอนว่าเราก็จะแบบไม่คุมอาหารเลยเนาะเพราะแบบไปเอนจอยกับเพื่อนก็กินปกติไปหรือว่าบางทีที่เราแบบไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรเงี้ยคือเราสังเกตตัวเองว่าเราเหมือนแบบมันจะเป็นความรู้สึกที่กินแบบกินไม่หยุดเลยอะซึ่งแบบเฮ้ยมันแปลกมากเลยอะแต่ตอนนั้นยังไม่รู้ตอนนั้นก็คิดแค่ว่าก็แบบนานๆทีกินอะไรอย่างนี้ไงเราคือเป็นคนกินเยอะอยู่แล้วเป็นคนเอนจอยกับการกินอยู่แล้วก็เลยแค่แบบก็คงแบบนั้นละมั้งก็เลยก็กินไปไม่ได้อะไรคือกินจนจุกแบบร่างกายจุกอิ่มตัวจะแตกแต่ก็กินไม่หยุดอะแต่ตอนนั้นก็อย่างที่บอกเราไม่ได้อะไรจนมันมีจุดหนึ่งที่เราว่าเฮ้ยไม่ไหวแล้วมันเป็นแน่ๆก็คือมีวันหนึ่งเหมือนเราบินช์เนาะก็คือเรากินแล้วกินไม่หยุดจำได้ตอนนั้นเหมือนเรากินแบบเหมือนกินขนมปังซัมติงอะแบบเป็นขนมปังสอดไส้หวานๆไส้ช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรากินแล้วแบบเรารู้สึกผิดกับตัวเองมากแบบกินเสร็จเรานั่งร้องไห้คนเดียวอะแบบเราก็ไม่คิดแบบกับตัวเองว่าแบบเฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอคือณตอนนั้นเท่าที่จำได้คือเราร้องไห้แล้วเราก็รู้สึกแย่กับตัวเองมากๆแบบเราเฟลอีกแล้วทำไมเรากินสิ่งเนี้ยสิ่งที่เราเหมือน define มันว่าไม่ดีอะทำไมเรากินสิ่งนี้เราแบบ I'm such a failure อะไรแบบเนี้ยเราแบบแล้วพอเราเริ่มมาสังเกตตัวเองว่าหลังจากนั้นเราก็มีอาการ binge ตอนกลางคืนมากขึ้นเรื่อยๆก็คือกินไม่หยุดทั้งที่ร่างกายมันจุกมากๆแล้วเราก็จะกินไม่หยุดอะเพราะเหมือนแบบสมองมันสั่งให้กินอะแล้วตอนที่เราจำได้นะตอนนั้นมันทรมานมากอะแบบว่าทุกวันเราจะคิด
ถึงแต่เรื่องอาหารตลอดเลยคิดว่ามื้อต่อไปฉันต้องกินอะไรกินอย่างนี้มันดีไหมอันนี้มันไม่ดีนะแล้วฉันกินอะไรได้บ้างอะไรแบบเนี้ยหรือเราก็จะไม่มีความสุขเลยอะมันเป็น mental illness อย่างหนึ่งอะทุกคนมันแบบมันรู้สึกแย่กับตัวเองมากๆเหมือนเรารู้สึกแย่ว่าแบบเราไม่สามารถที่จะกินได้เหมือนคนปกติอะแบบเวลาเรากินข้าวอะไรเงี้ยเราก็จะแบบเราอิ่มพอหรือยังฉันแบบเราจะรู้สึกเลยว่าเรากินแบบไม่ปกติอะแล้วช่วงนั้นเราก็จะ self esteem ต่ำมากๆแล้วก็เลยรู้ตัวแล้วว่าไม่ได้แล้วมันแบบมันถึงจุดที่มันไม่โอเคแล้วถ้าไปต่อมากกว่านี้มันจะมันอาจจะอันตรายมากกว่านี้มันก็ไม่โอเคแล้ว โอเคก็เผื่อหลายคนยังสงสัยแล้วก็เข้าใจผิดเนาะว่าแบบอาการบินช์เนี่ยมันแบบว่ามันที่เรากินเยอะมันแค่เพราะว่าหิวเฉยๆหรือเปล่าหิวแบบมากๆหรือว่าเราตะกละเฉยๆกินทุกอย่างเลยคือมันไม่ใช่นะทุกคนการบินช์เนี่ยอย่างที่พูดไปเนาะว่ามันเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้คือถ้าปกติอะเรากินปกติใช่ไหมแน่นอนว่าถ้าเราอิ่มอะเราจะรู้สึกแบบไม่ไหวแล้วไม่เอาแล้วอาหารเราจะรู้สึกเขาเรียกว่าอะไรนะเราจะรู้สึกแบบไม่ได้ต้องการอาหารสิ่งนั้นแล้วอ่ะมันจะรู้สึกว่ากินแล้วไม่อร่อยแล้วอะไรแบบเนี้ยเวลาเราอิ่มใช่ปะแต่ถ้าเป็นอาการบินช์เนี่ยไม่ว่าตัวเราจะอิ่มแค่ไหนอาหารที่อยู่ตรงหน้านะตอนนั้นที่เราเห็นเราจะกินหมดเลยแบบกินหมดเลยจริงๆแม้ว่าจะอิ่มแล้วตัวจะแตกแล้วอ่ะคือนะตอนนั้นอ่ะมันเป็นความรู้สึกว่าแบบว่าเชี่ยมันต้องกินให้หมดอ่ะถ้าเราไม่กินให้หมดอ่ะมันเป็นความรู้สึกเหมือนรถไฟขบวนสุดท้ายอ่ะถ้าเราไม่กินให้หมดเหมือนแบบพรุ่งนี้เราจะไม่ได้กินแล้วอะไรแบบเนี้ยนั่นแหละนะก็อยากให้ทุกคนรู้ไว้ว่ามันเป็นอาการอย่างที่บอกเนาะเป็นอาการทางจิตเนาะมันแบบว่าเป็นสิ่งที่มันอันตรายนะแล้วมันก็ควบคุมไม่ได้อันนี้เราก็อาจจะมาอธิบายสั้นๆคร่าวๆนะว่าทำไมร่างกายเราเนี่ยถึงเกิดอาการเบนช์หรืออาการกินไม่หยุดได้คือมันเกิดจากการที่ตอนที่เราไดเอทใช่ไหมเราจะแบบว่าจำกัดอาหารที่เรากินเข้าไปในที่นี้รวมถึงแบบว่าของหวานพวกของหวานหรือว่าพวกของมันๆทอดๆอะไรแบบเนี้ยคือการที่เราเหมือนแบบจำกัดแล้วห้ามตัวเองไม่ให้กินมันเป็นการเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรนะมันคล้ายๆอาการที่เหมือนว่าเราอดอาหารอะไรประมาณนั้นแล้วพอเรากลับมากินปกติเนี่ยร่างกายมันก็ตอนนั้นร่างกายมันคิดว่าเราอดอาหารแล้วพอเรากลับมากินปกติใช่ปะมันจะเกิดการที่เหมือนแบบว่าร่างกายเนี่ยพยายามที่จะแบบว่าเก็บอาหารนั้นเข้าไปเยอะๆเพราะมันเข้าใจว่าเราอยู่ในสภาวะที่อดอาหารไม่มีอาหารจะกินแล้วนั่นเองมันก็เลยทำให้เราเกิดอาการบินช์หรืออาการกินไม่หยุดนั่นเองนะคะก็มันถือว่าเป็นปฏิกิริยาปกติของร่างกายนะที่มันจะตอบสนองมาเพื่อเซฟชีวิตเราไว้นั่นเองค่ะพยายามที่จะละทิ้งค่านิยมไดเอททุกอย่างพยายามกลับมากินปกติเราพยายามกินตามที่เขาเรียกว่า intuitive eating ก็คือกินตามเหมือนแบบ tune in เข้ากับร่างกายเพื่อที่จะรู้ว่าเราร่างกายเราต้องการอะไรมันส่งสัญญาณหิวส่งความอิ่มอะไรมาอย่างเงี้ยเนาะก็พยายามทำแบบนั้นแล้วก็ที่เราทำคือเราก็พยายามดูข้อมูลเยอะๆยูทูบเบอร์ของต่างประเทศเนาะที่เขาออกมาแชร์ประสบการณ์เรื่อง eating disorder เหมือนกันวิธีรักษาหรือบางทีเราก็อาจจะดูเป็น therapist ที่เป็นยูทูบเบอร์ต่างประเทศเหมือนกันแล้วก็ใช้วิธีนั้นพยายามฮีลตัวเองแต่ถามว่าทุกวันหลายเดือนเราจะไม่ได้กี่เดือนแต่ว่าหลายเดือนนี้ที่ผ่านมาเนี่ยก็ดีขึ้นเยอะนะเราไม่ได้บอกว่าเราหาย 100% แต่คือณจุดเนี้ยเราไม่บินช์แล้วแต่เราเนี่ยก็ยังมีความคิดของพวก diet mentality อยู่บ้างเนาะซึ่งแน่นอนว่ามันถ้าจะให้หายไปเลยภายในไม่ถึง1 ปีเนี่ยเราก็ไม่ยากอะเพราะว่าเราอยู่กับค่านิยมเนี่ยเราอยู่กับ diet culture มาแบบเป็น10 ปีแล้วอันนี้ก็คือในส่วนของ binge eating เนาะแล้วในส่วนของ orthorexia ที่เราคิดว่าเราเป็น orthorexia ด้วยก็เพราะว่าคือเมื่อก่อนเราก็กินคลีนนะกินคลีนแบบอย่างที่บอกไว้นะว่าแบบเราจะ strict กับตัวเองมากกินคลีนมากๆจนมันถึงจุดที่มัน toxic กับตัวเองมากๆเรารู้สึกว่าเราไม่มี food freedom เลยเราจะคิดแค่ว่าอย่างนี้ดีและไม่ดีเวลาเราไปซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรเนี่ยซื้อของเราจะยืนจ้องอย่างหนึ่งอะนานมากนะกว่าเราจะตัดสินใจซื้อของได้ตอนนั้นก็คือจะหมกมุ่นกับพวกฉลากอาหารอะไรอย่างเงี้ยแบบเกินแบบมากๆอ่ะซึ่งแบบ
มันไม่โอเคแล้วสุดท้ายแล้วการที่เหมือนเราสตริกกับตัวเองมากๆอย่างนั้นจนมันถึงจุดที่ท็อกซิกมันก็เลยทำให้เราเป็น eating disorder นะก็จนเป็น binge อย่างที่เล่าให้ฟังนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้เราก็อยากจะบอกว่าใครที่รู้ตัวว่ามีปัญหากับ eating disorder นะคะ แนะนำว่าควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะคะอาจจะเป็นหมอนักจิตวิทยาหรือว่านักโภชนาการก็ได้นะคะ เราควรที่จะไปหาผู้เชี่ยวชาญทันทีนะคะ เพื่อที่เราจะได้รับการรักษาแบบที่ถูกต้องเนาะแล้วก็เราอยากจะบอกว่าอย่าโทษตัวเองนะที่เราเป็นแบบนี้มันไม่ใช่ความผิดของเราเว้ยเพราะว่าณตอนนั้นเราไม่รู้ไงถ้าเราจะโทษเราไปโทษค่านิยมและวัฒนธรรมการไดเอทดีกว่าที่มันบอกเราว่าเราจะต้องมีหุ่นแค่type เดียวเท่านั้นแล้วถึงจะเป็นที่ยอมรับเนาะเราสุดท้ายเราเลยต้องหาวิธีถึงแบบมาเป็นแบบเนี้ยโอเคแล้วก็เราจะแนะนำว่าให้บอกคนรอบข้างที่เราสนิทแล้วก็ไว้ใจนะคะบอกให้เขารับรู้ปัญหาของเราเนาะเขาจะได้เหมือนเป็นกำลังใจแล้วก็คอยช่วยเหลือเราตลอดแล้วเขาก็จะได้รู้ด้วยว่าควรพูดอะไรไม่พูดอะไรเพื่อที่จะได้ไม่ทริกเกอร์เรานะคะเราจะบอกนะว่าอย่าเก็บปัญหาไว้คนเดียวนะอย่าแบกรับมันไว้คนเดียวมันการที่เราเป็น eating disorder หรือเป็น mental illness อะไรสักอย่างเนี่ยมันรู้สึกน่ากลัวโดดเดี่ยวแล้วมันรู้สึกแย่มากๆนั่นแหละนะคะการที่เรามีคนรอบข้างที่คอยซัพพอร์ตเราเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากๆแล้วตอนนั้นเนี่ยมันก็ช่วยเรามากๆให้เราผ่านจาก eating disorder มาได้นะคะก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะก็เราหวังว่าคลิปวันนี้ก็จะเป็นประโยชน์เนาะโอเคก็ขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย